สวัสดีครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมจะมาพูดถึงหลักการขึ้นงานใน SAP-D Workflow นะครับ SAP-D Workflow มันจะมีความยุ่งยากแล้วก็ความซับซ้อนเล็กน้อยสำหรับมือใหม่เพราะว่ามือใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจการจัดเรียง Topology หรือแม้กระทั่งพื้นฐานของการวางจุด Vertex หรือว่า Edge แล้วก็ Face นะครับ โดยผมจะสรุปให้คร่าวๆแล้วกันเพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้กับงานของตัวเองได้นะครับอันดับแรกเมื่อเราตัดสินใจขึ้นงานใน SAP-D Workflow สิ่งที่เราต้องพิจารณาก็คือถ้าเราขึ้นงานโดยมีภาพ Reference แบบ My Bezier Dynamic Fox ตัวนี้นะครับเราต้องพิจารณาว่าตัว Primitive Shape หรือว่า Shape พื้นฐานที่เราสามารถเอามาขึ้นมันมีอะไรบ้างโดยตัวอย่างของตัวนี้จะเป็นทรงกระบอกนะครับผมจะเอาทรงกระบอกขึ้นมา1ชิ้นแล้วก็เรามาดูกันค่า Vertice ตัวนี้มีความสำคัญสำหรับงาน SAP-D Workflow โดยปกติผมถ้าเป็นทรงกระบอกแบบนี้ผมจะเลือกค่าประมาณ24ซึ่งมันจะไม่น้อยแล้วก็ไม่มากจนเกินไปนะครับถ้าเราปรับเหลือแค่12มันอาจจะดูน้อยเกินไปเพราะว่าเรามีดีเทลเราดูดีเทลนะครับดีเทลตัวนี้เราต้องใช้ geometry ระดับหนึ่งเพื่อให้สามารถเจาะเป็นช่องตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับผมก็ปรับเป็นค่า24แล้วก็สเกลคร่าวๆลงมาประมาณนี้นะครับเลื่อนขึ้นมาตัวไมค์ตัวนี้มันภาพถ่ายมันจะไม่ตรงนะครับแต่ว่าเราแค่กะเฉยๆเสร็จแล้วเราเข้ามาใน Edit Mode เวลาเราจะเจาะช่องนะครับเราก็ดูพื้นที่ระยะห่างระหว่างบนและล่างเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับเราก็เพิ่ม Edge Loop ลงไปผมเพิ่มสักประมาณ18แล้วก็มาดูนะครับว่าเราจะพอเลือกช่อง4ช่องเนี่ยเราต้องดูระยะห่างนะครับเราลองเลือกดูว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ผมให้คร่าวๆประมาณนี้แล้วก็ช่องมันน่าจะลากยาวมาถึงขนาดนี้นะครับเวลาเราขึ้นงานโดยมีภาพ reference พยายามหาหลายๆมุมจะได้ไอเดียนะครับแล้วก็ผมก็ insert ก่อน insert apply scale สักครั้งหนึ่งนะครับก็ insert ลงมาผมก็ลบไปนะครับ face อันนี้คร่าวๆก็พอน่าจะได้ถ้าเราขึ้นโดยมี geometry ที่น้อยเป็นไปเวลาเราเจาะช่องมันอาจจะไม่พอเพราะว่าเหมือนเราพยายามวางตารางขึ้นมานะครับในส่วนของตารางเนี่ยถ้า edge loop ในแกน Z มันน้อยผมก็จะเจาะช่องละเอียดแบบนี้ไม่ได้น่าจะพอเห็นภาพนะครับอันนี้คือหลักการแรกเลยที่ต้องคิดว่าเราจะเจาะช่องประมาณไหนถ้าตัวดีเทลอย่างเช่นตัวเนี้ยมันไม่มีการเจาะช่องเลย
เราก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นว่าให้มันมี geometry ที่เยอะนะครับเราก็พยายามแค่เฉลี่ยให้พอประมาณตัวด้านล่างคือเหมือนกันเป็นการเจาะช่องเนี้ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าgeometry มันต้องขนาดไหนถึงพอนะครับตัวนี้เนี่ยผมไม่สามารถบอกเป๊ะๆได้เพราะว่าในแต่ละงานมันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันซึ่งเราต้องพยายามฝึกเป็นประจำทุกวันนะครับวันละ1งานก็ได้เลือกทรงที่ไม่ยากเกินไปเพื่อให้เราเข้าใจถึงไอเดียนะครับเวลาที่จะขึ้นในงาน 3D Workflow เมื่อเราเจาะช่องเสร็จแล้วผมก็ลบเฟดบนล่างไปก่อนแล้วก็ใส่ซับดีนะครับเข้ามาซับดีเมื่อเราใส่แล้วตัวนี้เราอยากจะให้มันมีความโค้งเราแค่ขยับจุด vertice เข้ามาอย่างนี้นะครับอันนี้ผมทำคร่าวๆแต่ว่าเวลาถ้าเราทำจริงๆเนี่ยเราไม่ควรลากมือออกมาอย่างนี้เองเราควรลากข้างหนึ่งแล้วก็เราก็ก๊อปตัวเฟสเนี่ยแล้วก็มาแปะใหม่นะครับมันจะได้เท่ากันทั้งหมดอันนี้ผมก็ใช้ Machine Tools ในการ Symmetrize นะครับจะได้รวดเร็วนี่เราก็ได้แล้วเรียบร้อยเจาะช่องเกือบตรงเลยอันนี้เกือบตรงนะครับมันมีช่องข้างหลังด้วยแล้วก็แค่ Symmetrize อันนี้เป็นข้อดีของการแชทที่ผมบอกประจำนะครับเราก็จะได้รายละเอียดแล้วนะครับอันนี้ยกตัวอย่างส่วนข้างล่างเวลาผมขึ้นก็เป็นทรงกระบอกเหมือนกันอันนี้เป็นหลักนะครับเราก็ใช้ค่าเดิม vertice 24นะครับทำไมถึงใช้ค่าเดิมนะครับเพราะว่าผมอยากจะให้topology มันดูใกล้เคียงกันเวลาเราถ่ายแบบ wireframe ขึ้นมามันจะดูสวยนะครับตัวนี้เวลาเราเฉลี่ยก็แค่เฉลี่ยอาจจะแค่นี้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเยอะส่วนด้านล่างก็ขนาดเท่ากับด้านบนนะครับเราเปิดดูนะครับอันนี้มันต้องใช้ geometry เยอะกว่าปกติเราก็สามารถเพิ่ม edge loop ได้เยอะขึ้นนะครับเพื่อที่เวลาเรากะอันนี้ผมกะแบบว่าคร่าวๆกะระยะนะครับ พอกะได้เสร็จผมก็ใช้ Loop Tools ในการทำเป็นวงกลมตัววงกลมก็สเกลนะครับ
เวลาสกเวลาทำวงกลมอันนี้อย่าลืมกด Circle เราต้องเอา Flatten ออกนะครับเราก็สเกลให้ได้ใกล้เคียงถ้ามันเละอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับเราค่อยมาแก้ไขทีหลังได้โอเคอันนี้ก็คือวิธีการเจาะช่องนะครับส่วน Geometry ที่มันเสียไปผมเคยสอนแล้วให้ใช้เป็น Shrink Wrap Modifier ในการแก้ไขนะครับอันนี้เราก็จะได้เป็นช่องที่ใกล้เคียงของเดิมแล้วนะครับการใช้ Shrink Wrap Modifier อันนี้มันเป็นแทบจะเรียกว่าเป็นของคู่กันของงานซับดีนะครับเพราะงานซับดีเราต้องเจอกับปัญหาของ Shading ที่มาจาก Curve นะครับเวลาเราเจาะช่องความโค้งของชิ้นงานมันจะเสียไปเวลาผมใส่อันนี้จะเห็นได้ชัดนะครับถ้าผมใส่ซับดีเข้าไปเห็นได้ชัดว่าพื้นผิวมันมีอาการพินชิ่งนะครับเวลาเราแก้เราก็แค่ชิงแรปมันลงไปแค่นี้นะครับพื้นผิวก็จะดีขึ้นหรือบางครั้งก็กลับมาเพอร์เฟกต์เลยนะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับของการขึ้นงานใน Subd Workflow สิ่งที่เราต้องสังเกตก็คืออันดับแรกคือจำนวน Geometry ที่เราต้องการใช้งานนะครับถ้ามันไม่พอจริงๆเราทำงานไปแล้วเราสามารถ Apply Subd Modifier ลงไปได้เพื่อให้ได้ Geometry ที่เพิ่มขึ้นอย่างเช่นแบบนี้สมมุติผมเพิ่ม Edge Loop แค่นี้แล้วก็อยากจะเจาะช่องสมมุติผมอยากจะเจาะ3ช่องเห็นไหมครับ Geometry มันไม่เพียงพอที่จะเจาะ3ช่องแล้วเพราะว่า Edge Loop ตัวนี้ไม่พอผมก็แค่
มีวิธีมี2วิธีนะครับถ้าเรายังไม่ได้ไปเพิ่มรายละเอียดงานตัวนี้หรือว่ามันเป็นเชฟที่ยังอยู่ในทรงของ primitive เนี่ยเราก็แค่ทำใหม่แต่ว่าถ้าเป็นเชฟที่เราทำงานไปสักพักแล้วมันอาจจะแก้ไขไม่ได้นะครับเราก็แค่เพิ่ม subdivision ขึ้นไปสักหนึ่งเราก็ได้ geometry เพิ่มขึ้นเราก็ apply ไปนะครับแค่นี้ผมก็สามารถเจาะได้แล้วนะครับกี่รูก็ว่ากันไปอย่างเช่น3รูอย่างนี้นะครับผมก็ได้แล้วเมื่อกี้เจาะ2ไม่ได้เราก็แค่เพิ่ม geometry ขึ้นมานะครับให้ได้เป็นรูเพื่อเจาะช่อง3รูนะครับแล้วถ้าความโค้งอย่างเงี้ยเราใช้ material อย่างเงี้ยเราดูไม่ค่อยออกแล้วก็เปลี่ยนเป็น matte cap นะครับมาที่ Studio Light นะครับเราก็จะเห็นดูง่ายๆนะครับอย่างเช่นตัวนี้ดูง่ายๆเลยถ้าผมปิดทิ้ง Wrap Modifier เห็นชัดบางครั้งอาจจะเห็นไม่ชัดเท่านี้บางครั้งอาจจะมีนิดหนึ่งนะครับผมเปิดงานที่ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ดูอันนี้ผมเจาะช่องเอาไว้ถ้าผมเปิดเป็น Matte Cap เป็น Studio Light เห็นได้ว่านี้ที่ผมแก้แล้วเนี่ยปัญหาแทบหายไปเลยไม่มีเลยนะครับเนียนแล้วก็สมูทในทุกมุมมองนะครับแต่ถ้าผมมาปิดชิง Wrap Modifier เห็นไหมฮะมันมีอาการ Shading มีอาการชัดเจนนะครับว่าตัวพื้นผิวมันเพี้ยนนะครับมันมีความเพี้ยนตรงนี้ด้านล่างเพี้ยนชัดเจนนะครับถ้าเรามองด้านข้างเราก็จะเห็นว่ามันไม่ได้สมูทเท่าที่ควรตรงนี้นะครับมีอาการดึงพินชิ่งชัดเจนถ้าเราใช้ชิงแรปแก้เรียบร้อยนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่หลายคนพลาดไปแล้วก็ไม่ได้ใส่ใจครับแล้วก็ปล่อยงานที่มันมีพินชิ่งออกไปซึ่งถ้าคนที่เขาดูเป็นเขาก็จะคิดว่านักปั้นคนนี้อาจจะไม่ได้ละเอียดมากพอนะครับที่จะมาแก้ไขจุดเล็กน้อยพวกนี้อันนี้ก็เหมือนกันตัวข้างบนนี้ผมใช้เป็น Boolean Operation แล้วก็มาแก้ Topology ภายหลังนะครับเพื่อให้ใช้กับ Sub D ได้ผมเชื่อว่าหลักการขึ้นงานใน SubD Workflow ที่นำเอามาแชร์กันในวันนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่าที่อาจจะลืมหรือมองข้ามมันไปนะครับโดยในวิดีโอหน้าผมก็คงจะมาพูดถึงเรื่อง Topology กันต่อเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผมชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็น Topology ใน SubD Workflow หรือว่า Ngon Workflow ถ้าเราเข้าใจจุดนี้ซึ่งมันเป็นพื้นฐานของโปรแกรมประเภท Polygon Modeling นะครับเราก็จะทำงานออกมาได้ตามที่เราต้องการแล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดกว่าคนที่ไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ